Bismillah. Okay. They call me Ramzan. ทางคณะกรรมการชุมชนบ้านท่าเสาร่วมกับทางเทสโก้โลตัสจึงได้จัดการแข่งขันแกงส้มปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาจุดประสงค์เพื่อให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายและเป็นการแสดงความร่วมมือมีความสามัคคีกันระหว่างชุมชนดังนั้นชุมชนบ้านท่าเสาจึงเห็นว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะทำให้ปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นAllah, every day I'll try to be as true as I can to you. Cause loving you the best I can will always be my number one and only plan. Yes, every day I'll try to be as true as I can to you. Cause loving you the best I can will always be my number one and only plan. They say you out of your mind. Don't you know that love fades away? They say it's only ทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมของชุมชนต่างๆเราก็จะไปร่วมนะครับทุกครั้งนะครับเท่าที่มีโอกาสอำนวยนะครับวันนี้พกความมั่นใจมาเต็มที่นะครับทีมงานของโรงเรียนสิงหนครวิทยานุสรณ์นะครับส่วนผลคะแนนการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับอันนั้นก็คือแล้วแต่กรรมการตัดสินนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ตรงนี้ก็คือเราได้ความเป็นพี่น้องนะครับร่วมกันนะครับกับชุมชนต่างๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะครับวันนี้สู้เต็มที่ครับBest I can will always be my number one and only plan. Yes, every day I'll try to be as true as I can to you. Cause loving you the best I can will always be my number one and only plan. La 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 Allah, every day I'll try to be as true as I can to you. Cause loving you the best I can will always be my number one and only plan. Yes, every day I'll try to be as true as I can to you. Cause loving you the best I can will always be my number one and only plan. Allah, every day I'll try to be as true as I can to you. Cause loving you the best I can will always be my number one and only plan. อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมของชุมชนบ้านท่าเสานะครับในการจัดกิจกรรมแข่งขันแกงส้มปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลาซึ่งปลากระพงของทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นปลากระพงที่ขึ้นชื่อมากว่าอร่อยนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะครับให้มีการซื้อขายปลากระพงเกิดขึ้นหลังจากที่ชาวประมงเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับผมอินชาอัลเลาะห์ในนามของโรงเรียนสิงหนครวิทยานุสรณ์นะครับเราก็ขอบคุณชุมชนบ้านท่าเสาซึ่งเป็นพื้นที่บริการของโรงเรียนอยู่แล้วเนี่ยครับที่เรารู้สึกดีนะครับขอบคุณที่ให้โอกาสโรงเรียนสิงหนครวิทยานุสรณ์นะครับได้มาร่วมกิจกรรมและก็อีกประการหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการที่โรงเรียนเนี่ยได้ลงชุมชนนะครับเพื่อมีกิจกรรมร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับโรงเรียนต่อไปนะครับผมอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ Will always be my number one and only plan.